สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านบ้านสวนชินโชติพาเพลินวันนี้มะฝานหน่อไม้ลวกอัดถุงค่ะวันนี้เราจะทำแบบแผ่นบางลวกใส่ถุงไว้แกงค่ะเพิ่งทำเป็นครั้งแรกเรามาลองทำไปด้วยกันนะคะเรามาเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะมาชมกันเลยค่ะนี่ค่ะฝานอย่างนี้ค่ะแล้วเอาไปลวกแล้วก็ใส่ถุงน้ำยังไม่เดือดนะคะเรารอน้ำร้อนน้ำเดือดแต่เราก็ไม่ให้เดือดข้นหรอกค่ะแค่มีความร้อนสัก80%ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะที่เข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อไม้อ่อนมากค่ะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกติดต่อกัน 2-3 วันนี่ค่ะเวลาเราจะแกงเราก็มาตัดอีกลองทำไว้ดูค่ะถ้ามันดีเราก็จะได้ทำเยอะๆทำให้ขายค่ะก่อนที่เราจะขายเราก็ลองทำกินก่อนนะคะมีดไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ค่ะมีดต้องใช้มีดปอกผลไม้อันใหญ่ๆเดี๋ยวเราลองเอาไปลวกดูน้ำร้อนแล้วใส่เลยค่ะสัก15 นาทีค่ะเพื่อนๆได้แล้วค่ะนี่ค่ะอุปกรณ์ของเราข้างในนี้นะคะค่ะกระมังสแตนเลสเป็นรูอย่างนี้ค่ะแล้วก็เสด็จน้ำค่ะเมื่อเราลวกเส้นมาแล้วขึ้นมาแล้วนะคะเราก็เอาใส่ถุงค่ะเราจะไม่ให้ถูกเนื้อมือเราโดยตรงนะคะเพราะเขาจะเน่าค่ะลองค่ะต้องคีบอย่างนี้แล้วก็ใส่ถุงไม่ใส่ถุงมือก็คีบเอาก็ได้
ไล่อากาศออกนะคะไล่อากาศออกไล่อากาศออกทั้งหมดถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้ใส่ตู้เย็นไว้ไม่เน่าแน่นอนค่ะแต่ถ้าเราใส่ถุงห้อยไว้อันนี้เราก็เพิ่งลองทำดูนะคะนี่ค่ะใส่ถุงช้อนไว้อย่างนี้แล้วก็มัดห้อยไว้นะคะเพื่อนๆห้อยไว้ถ้าเพื่อนๆทำไม่เยอะใส่ตู้เย็นไว้ค่ะนี่ค่ะไว้แกง